ผู้ชมครับไปดูความเคลื่อนไหวของสหรัฐอเมริกานะครับก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้เนี่ยเมื่อช่วงปลายเดือนมีนาคมนั้นสหรัฐอเมริกาก็บอกว่าจะดำเนินการในการสร้างท่าเรือเนี่ยที่ฉนวนกาซาเพื่อที่จะให้เรือบรรเทาทุกข์หรือว่าเรือที่จะช่วยเหลือชาวกาซาเนี่ยสามารถเข้าเทียบท่าแล้วขนส่งเนี่ยสิ่งของความช่วยเหลือเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือชาวปาเลสไตน์ได้เนื่องจากว่าการผ่านแดนต่างๆนั้นเนี่ยก็ถูกปิดกั้นจากกองทัพของอิสราเอลล่าสุดนั้นซาบิน่าซิงนะครับรองโฆษกกระทรวงกลาโหมของสหรัฐนั้นออกแถลงต่อผู้สื่อข่าวว่าการก่อสร้าง2ส่วนนะครับนั่นก็คือเจลอดได้แก่ท่าเรือลอยน้ำและท่าเรือตรีศูนย์ได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วและกำลังรอการเคลื่อนตัวครั้งสุดท้ายนอกชายฝั่งและมีการคาดการณ์ว่าหากมีคลื่นลมแรงก็จะทำให้ส่วนประกอบของท่าเรืออยู่ในสภาพแวดล้อมไม่ปลอดภัยดังนั้นในส่วนของท่าเรือและเรือทหารที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างจึงยังคงอยู่ที่ท่าเรืออัสดอดต่อไปซึ่งทางกองบัญชาการกลางสหรัฐยืนหยัดเนี่ยครับที่จะทำการย้ายท่าเรือแห่งนี้ให้เข้าที่เข้าทางในอนาคตอันใกล้ซึ่งจะเป็นช่วงปลายสัปดาห์นี้แผนสำหรับท่าเรือแห่งนี้ได้รับการประกาศครั้งแรกโดยประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับของสหรัฐตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมามีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมการส่งมอบการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมที่จำเป็นแก่ชาวกาซาจากนั้นทางกองกำลังและเรือของกองทัพสหรัฐก็ออกเดินทางไปยังทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเพื่อสร้างท่าเรือแห่งนี้โดยเริ่มก่อสร้างเนี่ยในเดือนเมษายนใช้งบประมาณไปแล้วเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย$320 ล้านสหรัฐดังนั้นเนี่ยกระบวนการที่เกิดขึ้นเมื่อท่าเรือเปิดนั้นคือความช่วยเหลือจะถูกส่งผ่านเรือพาณิชย์ไปยังแท่นลอยน้ำนอกชายฝั่งกาซาซึ่งถูกถ่ายโอนไปยังเรือลำเล็กจากนั้นนำไปที่ท่าเรือและนำขึ้นบกส่งให้รถบรรทุกเนี่ยนำไปแจกจ่ายต่อไปขณะเดียวกันนั้นแมทธิวมิลเลอร์โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐครับก็ได้ออกแถลงข่าวระบุว่าอิสราเอลนั้นก็จะเปิดจุดผ่านแดนเคเรมชาลอมอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งทางสหรัฐก็กำลังดำเนินการเรื่องนี้อยู่เพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นจริงนอกนั้นอิสราเอลยังบอกกับสหรัฐเนี่ยนะครับว่าจะดำเนินการเปิดด่านราฟาอีกครั้งเพื่อจัดส่งเชื้อเพลิงด้วยครับขณะที่รัฐมนตรีกลาโหมของอิสราเอลนะคะอย่างยูอาฟกาแลนเนี่ยระบุเรื่องของแถลงการนะคะว่าอิสราเอลนั้นจะเริ่มปฏิบัติการคือตอนนี้บางส่วนเนี่ยเริ่มปฏิบัติการทางทหารในพื้นที่ราฟาแล้วก็ยังคงดำเนินต่อไปไม่ว่าจะมีขั้นตอนใดก็ตามเนี่ยแต่ว่าทางการของอิสราเอลนั้นจะบรรลุถึงการกลับมาของตัวประกันให้ได้ขณะเดียวกันยังบอกด้วยว่าการกลับมาของตัวประกันเนี่ยถือเป็นเป้าหมายเชิงกลยุทธ์อันดับแรกควบคู่ไปกับการกำจัดกลุ่มฮามาสและก็ต้องมีการตรวจสอบให้แน่ใจว่าภัยคุกคามต่างๆจะไม่เกิดขึ้นอีกขณะเดียวกันยังบอกด้วยนะคะว่าปฏิบัติการหลังจากนี้ไปเนี่ยจะมีการกำจัดกลุ่มฮามาสในพื้นที่ราฟาและก็ฉนวนกาซาทั้งหมดจนกว่าตัวประกันคนแรกจะกลับมาแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็จะเกิดขึ้นทั้งฉนวนกาซาทั้งทางใต้ทางกลางแล้วก็ทางเหนือขณะที่โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาอย่างแมทธิวมิลเลอร์เนี่ยบอกว่าเมื่อไปตรวจสอบดูแล้วเนี่ยคือก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกาเนี่ยพยายามที่จะคัดค้านการที่กองกำลังอิสราเอลเนี่ยบุกไปที่ราฟาแต่ว่าพอไปตรวจสอบเนี่ยทางการของสหรัฐอเมริกามองว่าการบุกเข้าไปหรือว่าการควบคุมไปที่จุดผ่านแดนราฟาหรือว่าฉนวนกาซานี้เป็นการปฏิบัติและมุ่งเป้าไปที่ราฟาเท่านั้นไม่ได้เป็นการปฏิบัติการในพื้นที่พลเรือนเพราะว่ามีคำสั่งให้พลเรือนชาวปาเลสไตน์อพยพไปแล้วฉะนั้นทางการของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก่อนหน้านี้มีการเตือนเรื่องของการปฏิบัติการว่าให้เป็นการเฉพาะที่และต้องไม่มีการทำลายโครงสร้างพื้นฐานของบริเวณชายแดนด้วยค่ะครับคุณผู้ชมครับจากสถานการณ์ความขัดแย้งในยูเครนมาจนถึงตะวันออกกลางนะครับมาดูความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในอินโดแปซิฟิกกันบ้างเมื่อวานนี้เนี่ยเราเล่านะครับคุณผู้ชมครับว่าทางด้านในส่วนของฟิลิปปินส์นั้นเนี่ยก็มีการซ้อมรบบาลิกาตันกับสหรัฐอเมริกาก็สร้างความเรียกว่าเคลื่อนไหวที่จีนนั้นเนี่ยก็ไม่ค่อยจะพอใจมากนักเนี่ยนะครับคุณผู้ชมล่าสุดนั้นมีความเคลื่อนไหวจากเยอรมนีนะครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าเยอรมนีนั้นมีการส่งเรือรบ2 ลำเข้าสู่ภูมิภาคอินโดแปซิฟิกนะครับในความพยายามเสริมการประจำการทางทหารในภูมิภาคแห่งนี้ท่ามกลางความตึงเครียดที่เกิดขึ้นระหว่างจีนกับไต้หวันในดินแดนพิพาททะเลจีนใต้มากยิ่งขึ้นบริส พิสโตริอุสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเยอรมนีก็บอกณฐานทัพเรือแห่งหนึ่งในเมืองวิลเลเฮมฮาเฟนนะครับทางตอนเหนือของประเทศว่าความตึงเครียดต่างๆก่อแรงกดดันต่อเสรีภาพการล่องเรือและการเดินเรืออย่างเสรีในเส้นทางการค้าทั้งนี้ราว 40% ของกระแสการค้าประเทศยุโรปนั้นเป็นการลำเลียงผ่านทะเลจีนใต้มองอีกด้านหนึ่งในแง่นั้นไม่มีการปรากฏตัวในอินโดแปซิฟิกเพื่อสนับสนุนกฎระเบียบสากลที่อยู่บนพื้นฐานของกติกาไม่ใช่การเลือกสำหรับเยอรมนีเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเรือรบทั้ง2 ลำนั้นจะมีการประจำการที่สำคัญในภูมิภาคดังกล่าวโดยที่ผ่านมานั้นจีนเนี่ยอ้างกรรมสิทธิ์เหนือพื้นที่ของทะเลจีนใต้แม้ศาลอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศพิพากษาจีนไม่มีพื้นฐานทางกฎหมายรองรับคำกล่าวอ้างนี้ขณะเดียวกันนั้นจีนยังกล่าวอ้างว่าไต้หวันนั้นเนี่ยครับเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยของดินแดนของจีนแต่ว่าไต้หวันนั้นก็ปฏิเสธนะครับ
สำหรับในส่วนของเยอรมนีนั้นเนี่ยครับก็มีการดำเนินการส่งเรือสนับสนุนอย่างแฟรงก์เฟิร์ตแอมเมนเดินทางออกจากวิลเลียมฮาเฟนส่วนเรือฟริเกตบาเดนเวิร์สเทมเบิร์กแล่นออกจากอ่าวโรตาของสเปนโดยที่ทั้งเรือ2 ลำนั้นจะล่องมาบรรจบกันที่ทะเลเนี่ยนะครับและออกเดินทางต่อไปยังเมืองแฮลิเฟกของแคนาดาและมุ่งหน้าสู่อินโดแปซิฟิกเป็นลำดับถัดไปโดยเรือทั้ง2 ลำนั้นจะล่องผ่านทะเลจีนใต้แต่ไม่เป็นที่ชัดเจนว่าจะผ่านช่องแคบไต้หวันด้วยหรือไม่นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็คงจะต้องรอดูว่าหลังจากนี้จีนจะมีความเคลื่อนไหวตอบโต้เยอรมนีกับประเด็นนี้อย่างไรต่อไปครับพาคุณผู้ชมนะคะไปดูอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวระหว่างจีนกับออสเตรเลียนะคะจากการเปิดเผยของผู้นำออสเตรเลียนายรัฐมนตรีแอนโทนี อัลเบเนซีบอกว่าเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพออสเตรเลียเนี่ยที่มีการปฏิบัติการลาดตระเวนเหนือทะเลเหลืองช่วงวันที่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมานั่นคือภารกิจระหว่างประเทศที่ร่วมกับสหประชาชาตินะคะในการสังเกตการบังคับใช้มาตรการคว่ำบาตรต่อเกาหลีเหนือแต่ปรากฏว่าในช่วงระหว่างการปฏิบัติการเนี่ยมีเครื่องบินลำหนึ่งของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนทางการของออสเตรเลียเนี่ยมองว่าเข้ามาสอดแนมแล้วก็มีการปล่อยพลุแฟร์เป็นระยะตลอดเส้นทางที่เฮลิคอปเตอร์ของกองทัพออสเตรเลียบินผ่านซึ่งประเด็นเรื่องนี้นะคะทางออสเตรเลียเองก็ได้มีการดำเนินการร้องเรียนผ่านช่องทางการทูตอย่างเป็นทางการแต่ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปเนี่ยจะจำกันได้ว่าครั้งหนึ่งทางการของออสเตรเลียกับจีนเนี่ยเคยมีปัญหาลักษณะแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งในเขตช่องแคบไต้หวันเมื่อเรือของจีนเข้าใกล้เรือรบ HMAS ทูบูมวาของออสเตรเลียแล้วก็ขณะนั้นคือมีทีมนักประดาน้ำกำลังแกะอวนที่ติดใบพัดเรือแล้วก็ทางการจีนใช้คลื่นโซน่านะคะที่มีความเสี่ยงต่อความปลอดภัยของนักประดาน้ำแล้วก็กลายเป็นว่าเป็นประเด็นความขัดแย้งระหว่างทางการจีนแล้วก็ออสเตรเลียค่ะคุณผู้ชมครับอีกหนึ่งความขัดแย้งที่น่าสนใจนั่นก็คือระหว่างอินเดียกับมาลดีฟนะครับแล้วก็ทางการมาลดีฟนั้นขอให้อินเดียเนี่ยถอนทหารออกจากมาลดีฟล่าสุดนั้นมีความเคลื่อนไหวนะครับว่ากองทัพอินเดียถอนทหารออกไปแล้วอย่างน้อย51 นายจากทั้งหมดที่อยู่ในมาลดีฟนั้น91 นายซึ่งเป็นการดำเนินการที่เกิดขึ้นเร็วกว่ากำหนดการข้อตกลงเดิมคือภายในวันที่10 พฤษภาคมที่จะมาถึงนี้รัฐบาลมาลดีฟนั้นยืนยันบรรลุข้อตกลงดังกล่าวกับอินเดียเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาหลังจากก่อนหน้านั้นไม่นานกระทรวงกลาโหมของมาลดีฟนั้นลงนามร่วมกับกระทรวงกลาโหมจีนในข้อตกลงเกี่ยวกับการรับความช่วยเหลือทางทหารเพื่อยกระดับความสัมพันธ์และความช่วยเหลือที่เกี่ยวข้องระดับทวิภาคีอย่างไรก็ตามกองทัพเรืออินเดียนั้นเนี่ยครับก็เลยไปเปิดฐานทัพบนเกาะลักษณะทวีปซึ่งอยู่นอกชายฝั่งรัฐเกรละที่อยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ไม่ห่างจากมาลดีฟมากนักนะครับเมื่อวันที่ 6 มีนาคมที่ผ่านมาเพื่อยกระดับปฏิบัติการต่อต้านโจรสลัดและการปราบยาเสพติดครับ